โยสวัสดีครับอยู่ผมเชเล็กวันนี้ก็จะมารีวิวนักไนท์สายแวนการ์ดสำหรับคนที่มีการ์ดบาโฟที่ใช้ในการเล่น Dimension Deal ล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับหลังจากปรับมาก็ยังอยู่ในจุดที่เล่นสนุกอยู่แต่ว่าการที่เราจะไปตี DPS เนี่ยดาเมจต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าหายไปเยอะมากแต่ถ้าเป็นกับซัพพอร์ตเนี่ยดาเมจก็ยังอยู่ในจุดที่น่าพอใจอยู่นะครับยังอยู่ในจุดที่เล่นสนุกอยู่ในเทียร์ของผมนะอยู่ที่แรงประมาณโกลแพลทินัมนะครับสเตตัสที่ใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือจะอัพเอจิกับวิดเด็กนี่ไม่จะเป็นนะครับเพราะว่าเราใส่พิโอนี่เพื่อให้มันตีไม่มิดแล้วก็มองข้ามการบล็อกของไนท์ไปอยู่แล้วนะเพียงแท็กน้อยมากนะครับเซตที่เล่นนะไม่มีแทบจะไม่มีเลยนะพีดาเมจเองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับหลักๆที่ต้องเน้นก็คือค่าเจาะเกาะนะครับคิวคัส1ที่อัพนะครับก็จะประมาณนี้จริงๆโพวกเองก็สามารถอัพเพิ่มได้นะครับถ้าในปาร์ตี้เรามีDPS ที่เป็นกายภาพอื่นอีกเช่นแมวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ช่วยลดเดฟลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ20 กว่าเปอร์เลยสกิลคลาส2ก็ประมาณนี้นะจับแวนการ์ดไว้เต็มนะครับไม่รู้ว่าเวลยิ่งเยอะยิ่งแรงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อทางใจนะครับเพราะว่าดาเมจมันเทสยากมากๆเลยมันแกว่งไปแกว่งมานะก็เลยไม่รู้เรื่องที่ว่ามันประมาณเท่าไหร่ถึงจะดีก็เลยอัพไว้ประมาณนี้นะสกิลไฮคลาสนะครับก็จะอัพแค่1นะครับสำหรับ concentration นะเพราะว่ายิ่งอัพเยอะมันยิ่งไปลดเดฟของเรานะก็เลยอัพแค่นี้เองเพราะว่าเหมือนอาชีพเนี้ยจะแทบไม่ต้องใช้ P damage P attack อะไรเลยนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่าก็พอที่จะตีทำดาเมจได้อยู่แม้ว่าจะไม่มี P damage ไม่มี P attack เลยนะครับส่วนเรื่องที่ว่าถ้าเราเป็นตัวที่โดนไนท์ตีเนี่ยเราจะทำเจาะเกาะเวทหรือเจาะเกาะกายดีก็ตรงนี้มันก็เขียนไว้อยู่นะครับถ้าเกิดค่าเจาะเกาะเวทของเราเนี่ยมากกว่าค่าเจาะเกาะกายภาพที่เรามีก็คือหลังจากคูณ4แล้วนะก็จะใช้ตัวเจาะเกาะเวทในการคำนวณซึ่งเจาะเกาะเวทอาจจะหาง่ายกว่านะครับในตัวที่เป็นซัพพอร์ตก็เลยอาจจะต้องทำติดไว้สักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับแต่อย่างตัวละครที่ผมเล่นตัวเชอร์เล็กก็มีติดไว้ประมาณ 1,000 นิดๆยืนไนท์ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไนท์ก็จริงๆก็ไปใส่เสื้อที่เป็นสถานะก็ได้อันนั้นก็จะทำให้ไนท์เนี่ยเล่นยากขึ้นมากๆนะครับสำหรับเวลาที่เราตีแล้วก็จะโดน CC อาวุธที่ใช้นะครับก็จะเป็นอาวุธ2มือใส่การ์ดงูดำใส่การ์ดบาโฟแล้วก็ใส่การ์ดพิโอนี่นะครับเหตุผลที่ใส่งูดำเนี่ยตอนแรกนะครับมีเพื่อนๆในกิลบอกมาว่าการ์ดเนี้ยใส่แล้วก็แจ่มดีมกันแล้วด้วยความที่มีการ์ดเด็ดการ์ดเนี่ยอยู่50พอดีก็เลยลองแลกมาใช้ดูแล้วก็ค้นพบว่ามันก็แจ่มจริงๆเลยนะซึ่งตอนที่ลองดูตัวเลขเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนมันจะไม่ได้ตีเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่กลายเป็นการดับเบิ้ลดาเมจเสียมากกว่าเดี๋ยวจะลองขึ้นรูปให้ดูนะครับในรูปเนี่ยตัวละครก็จะเป็นซัพพอร์ตที่โดนเล็กแล้วก็โดนผมตีอยู่พอดีจากดาเมจ10,000กว่าขึ้นมาเป็นประมาณ 28,000 ถ้าจะไม่ผิด 27,000 28,000 แล้วพออยู่ดีๆมันก็ดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเป็น 50,000 กว่าก็เลยคิดว่าไซด์วินเดอร์เนี่ยสำหรับไนท์สายAttack Speed เนี่ยก็จะได้ดาเมจคูณ2นะครับก็เหมือนมีเล็กตลอดเวลาก็ดาเมจออกมาก็ไม่แย่เลยนะครับส่วนถ้าไม่มีการ์ดบาโฟแล้วมีการ์ดกิฟฟอนที่หลายๆคนอาจจะย่อยไปในช่วงแรกการ์ดขยะนะครับอย่างที่หลายๆคนบอกก็ดันมาเวิร์กกับไนท์ในตอนนี้ซะอย่างนั้นนะครับถ้าหากลับมาใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดบาโฟนะจากที่ลองยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับขนาดเผาธาตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่สามารถลดดาเมจของสกิลออร่าเบสได้เลยการ์ดพิโอนี่ก็เอาไว้นี่นะครับเพิกเฉยต่อบล็อกแล้วก็หลบต่างๆนะครับเพราะว่าเราแทบจะไม่มีเด็กเลยออฟแมวที่ใช้นะครับส่วนหัวก็จะเป็นเจาะเกราะ3ช่องเลยนะส่วนหลังด้วยเหมือนกันก็จะเป็นเจาะเกราะ3ช่องส่วนอื่นก็จะเป็นป้องกันทั่วไปนะครับ PDEF ชุดก็จะเป็นเลือดเป็น Stone Skin เป็นเบสซิ่งนะครับส่วนออฟแมวของอาวุธก็จะใช้เป็นเอจิใส่ AG นะครับพยายามทำให้ Attack Speed ถึง500นะประดับก็ใช้เป็นประดับถึกเลยนะครับแล้วก็ชุดเซตเองก็ใช้เป็น Light of the Guardian นะไม่ได้ใช้ชุดที่เป็นสายดาเมจจ๋าๆอย่าง Silver Glory อะไรพวกนั้นเลยก็ใส่ชุดที่ได้ P Damage M Damage Reduction แทนเพราะว่าจากที่ทดสอบเนี่ยพวก P Damage M Damage P Attack เนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยนะครับผมไม่รู้สึกถึงดาเมจของมันเลยก็เลยใส่ชุดนี้นะครับแล้วก็เนื่องด้วยเราไม่ได้ใส่โล่เนี่ยเลยต้องการความถึกขึ้นนะขนนกที่ใช้ก็ประมาณนี้นะครับจะมีเทียร์17ช่องหนึ่งเพื่อดันเจาะเกาะให้หนีค่าเฉลี่ยของทุกๆคนเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนก็ทำได้ตัวละครนี้ที่ประมาณ 3,200 นะขนนกเขาจะเป็น Justice So ประมาณนี้ครับ16-17เพราะว่าเงื่อนไขของไนท์เนี่ยถ้าเจาะเกาะมันน้อยกว่าหรือใกล้เคียงของ DPS ฝั่งตรงข้ามเนี่ยดาเมจที่ทำได้จะน้อยมากๆเลยนะครับสัตว์ขี่กับเพชรก็ไม่มีอะไรมากนะใช้ตามที่ทุกคนมีได้เลยเมโด
เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะว่า PX Tag กับ P Damage เนี่ยแทบจะไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกถึงดาเมจที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเลยก็เลยเอาออกมาเลยนะครับไปอัพป้องกันให้หมดเลยกิลเองก็จะมาโถมตรงฝั่งที่เป็นเจาะเปราะเหมือนกันตรงนี้อัพไป140แล้วก็ที่เหลือก็ไปลงเด็บนะครับเจาะเกาะที่ทำได้ก็จะประมาณ 3,200 จะไม่ได้ไปเทสในห้อง PVP ให้นะครับเพราะว่าบิลนี้เนี่ยถ้าไปคนเดียวเนี่ยตายยั้งเขียดนะครับไม่ว่ายังไงก็เละตุ้มเป๊ะแล้วเละตุ้มเป๊ะแน่นอนเดี๋ยวจะลองเอาไปตีปาร์ตี้ตัวเองที่เล่นประจำให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวมาลองตีกันนะครับตัววิสาทจะมีเจาะเกาะเวทอยู่ที่814พอคูณออกมาแล้วเนี่ยมีค่าเจาะเกาะมากกว่าเราอยู่56หน่วยนะครับแต่ว่าสำหรับพระกับบาทจะมีค่าเจาะเกาะอยู่ที่1,278แล้วก็1,356นะครับดาเมจที่ทำต่อตัวละครวีเนี่ยน้อยมากเลยนะฮะหลักพันเท่านั้นเองแต่พอไปตีตัวบาทดาเมจดีดขึ้นมาเป็น 8,000 ทั้งที่ตัวบาทเนี่ยมีค่า P Damage Reduction เนี่ยประมาณ200เลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะกดนางฟ้าเมื่อกี้ดาเมจก็อยู่ที่ 8,000 แล้วก็ 7,000 อยู่ดีนะจะมีดาเมจเด้งขึ้นไป 17,000 ด้วยอย่างที่ผมสงสัยครับในส่วนของไซด์วินเดอร์เดี๋ยวจะลองถอดออกดูแล้วจะมีดาเมจเด้งขึ้นไป10,000 กว่าก็ยังมีอยู่เหมือนกันแฮะไม่รู้ว่าติดมาจากสกิลไหนเหมือนกันนะเนี่ยถ้าอย่างนี้งูดำจะมีผลกับเราหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเอาแล้วสิเดี๋ยวลองถอดบาโฟออกแทนที่ด้วยงูดำดาเมจก็ยังขึ้นไปอยู่นะฮะเห็นไหมพอใส่การ์ดคีมี่เนี่ยจะเป็นการ์ดที่เคาน์เตอร์ไนท์ได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะเนี่ยเบน17,000หายไปเยอะมากพอถอดบาโฟขนาดที่ใส่ไกเอิร์ธกันเฟียแล้วนะครับก็ยังติดเฟียอยู่ดีนะเพราะว่าเฟียมันได้แค่1วิเองเนาะโอเคตอนนี้บาทกดนางฟ้านะครับมี P ดาเมจอยู่ที่ประมาณ260กว่าเดี๋ยวรอดูตีนะดาเมจก็ยังเท่าเดิมเห็นไหมครับอยู่ที่ 8,000 แล้วก็ 17,000 ซึ่งแทบจะไม่ลดหรือเพิ่มขึ้นเลยลองตีพระประกอบตัวพระเนี่ยน้อยกว่าบาทอยู่ประมาณ100นะฮะแต่ว่าโดนดาเมจเพิ่มขึ้นมาเป็นพันอยู่นะฉะนั้นทุกคนต้องไปดูนะครับว่าตัวละครของทุกคนเนี่ยสามารถดันค่าเจาะฝั่งเวทหรือฝั่งกายเนี่ยอันไหนได้มากกว่ากันนะครับอย่างตัวซัพพอร์ตถ้าจะให้ไปแลกออฟแมวอย่างพวก PVP หรือ PX Tag เพื่อทำการฮีลแรงอย่างบาทเนี้ยมาเป็นเจาะเกาะเพื่อกันไนท์ตอนนี้ไนท์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอยากคุ้มค่าหรือเปล่าก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าจากกันไนท์กันขนาดนั้นไหมแต่จริงๆมันก็สามารถป้องกันได้ด้วยเสื้อพรีมี่หรือจะเป็นเสื้อการ์ดสถานะอื่นๆที่ทำให้ไนท์หยุดโจมตีไปได้ชั่วขนาดหนึ่งเพราะว่าถ้าใส่กันทั้งตี้เนี่ยคูลดาวน์มันก็น่าจะวนแยกกันแล้วก็เวลาที่ตีกระจายเนี่ยมันก็จะโดนดาเมจเพิ่มมันก็จะโดน CC เพิ่มเติมไปอยู่ดีแต่ไนท์ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมั้งส่วนคิดว่าไงนะยังน่ากลัวอยู่หรือเปล่าลืมอีกอย่างหนึ่งสกิลออโต้นะครับก็จะใช้ประมาณนี้นะจะใส่แวนการ์ดไปด้วยเพราะคิดว่าทุกครั้งที่สกิลติดออโต้เนี่ยก็จะเป็นสกิลสเต็มเวิร์มเลดคัทอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นแบชทุกครั้งที่ติดเนี่ยจะทำให้ดาเมจฟิกดาเมจที่มาจากค่าเจาะเกาะของเราเนี่ยในส่วนของออร่าเบสเนี่ยจะทำงานนะครับเดี๋ยวลองใส่เป็นการ์ดอื่นพยายามทำให้ออโต้สเปลของเราเนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอีกหนึ่งเหตุผลที่คิดว่าพอใช้บิลเนี่ยพอดีว่ามันมีคนถามเข้ามาพอดีนะครับว่าระหว่างใช้ดาบมือเดียวกับดาบ2มือเนี่ยดาเมจอันไหนดีกว่ากันนะครับก็ตอบไปตรงนี้เลยนะครับว่าดาบ2มือนะเพราะว่าสกิลต่างๆของเราเนี่ยมันออกถี่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบชแล้วก็ทุกๆครั้งที่แบชเนี่ยก็มีโอกาสไล่แวนการ์ดฟอร์สอีกแล้วแวนการ์ดฟอร์สก็มีโอกาสที่จะสร้างสเปซดาเมจเพิ่มเติมตรงนี้อีกทุกๆครั้งที่มีสกิลอะไรออกมาจากตัวเราเนี่ยดาเมจที่ได้ก็จะเป็นดาเมจของออร่าเบสนะครับก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ดาเมจมันดูแบบเยอะมากๆสำหรับสายแวนการ์ดแล้วก็เลยเลือกที่จะใช้แวนการ์ดด้วยเพราะว่ามันร่ายไวด้วยนะครับแล้วก็โจมตีเป้าหมาย2ครั้งก็2ฮิตแต่นั่นแหละบิลนี้มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะครับมันแทบจะไม่ถึกเลยก็ว่าได้ก็เอาไว้เล่นสนุกนะครับใครที่ชอบตัวเลขเยอะๆหรือว่าซื้อการ์ดบาโฟมาแล้วรู้สึกเสียดายนะก็สามารถเอาบิลนี้ไปลองทดสอบเล่นๆดูได้นะครับทิปเล็กๆก่อนจะลากันวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าทำให้ตัวละครเราออกสกิลให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างอาวุธมันมีบอลกันอยู่แล้วก็ไปใส่เป็นออกอาร์เชอร์เลดคัท
ยิ่งถ้าทุกคนมีแหวน2รูกันครบแล้วเนี่ยใส่การ์ดทั้งหมดเป็นออโต้สเปลไปให้หมดเลยก็ได้ทุกครั้งที่ออกดาเมจจากตัวละครเราที่เป็นสกิลเนี่ยก็จะได้ดาเมจเพิ่มเติมนะครับจากออราเบตก็นี้ก็ประมาณนี้ครับขอมาทำให้แล้วไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่าก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ